เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่ายังไงก็เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็มีความตั้งใจอยากจะไปอยู่แล้วคือมันเป็นเรื่องที่มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วที่ต้องทำแล้วเขาก็สบายใจที่ได้ทำอะค่ะไม่ว่าจะกับใครก็ทุกคนเลยนะคะเขาก็จะรู้สึกแบบสบายใจเริ่มปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกยังไงค่ะก็รู้สึกดีใจไปกับเขาอะค่ะอันนี้ก็ใกล้วันแล้วด้วยจริงๆมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะค่ะก็คงเพราะมันมีรูปออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่อยากให้ไปโฟกัสอยากให้โฟกัสถึงเรื่องเจตนาที่ไปแล้วก็ให้คิดบวกกันดีกว่าค่ะซีเรียสเรื่องอะไรอะคะ หลายคนก็จับตามองเรื่องนี้ ไม่ซีเรียสค่ะก็เป็นธรรมดา